สวัสดีครับในวิดีโอนี้ครับจะแสดงการล็อกสัญญาณ Wi-Fi ไม่ให้มีคนมาใช้สัญญาณ Wi-Fi นะครับโดยการล็อกด้วย MAC address นะครับแล้วก็ตัวอย่างที่นำมาเสนอนี้นะครับก็จะเป็น Fiber Router ของ 3BB นะครับในการที่เราจะเข้าไปบล็อกสัญญาณ Wi-Fi นะครับก็จะต้องเข้าไปที่เราเตอร์ก่อนให้เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับจากนั้นก็ป้อนเลข IP ของเราเตอร์นะครับในที่นี้ก็คือ 192.168.1.1 นะครับแล้วก็กด Enter เข้าไปจากนั้นก็ป้อน User Admin แล้วก็ Password ก็ป้อนรหัสผ่านซึ่งข้อมูลในส่วนของ Username กับ Password เนี่ยให้ไปดูที่หลังของเราเตอร์นะครับในส่วนของ validate code นะครับก็ให้ป้อนตัวอักษรที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับเป็นแบบ case sensitive ก็คือตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นคนละตัวกันนะครับมาป้อนเสร็จแล้วนะครับก็คลิกปุ่ม login จากนั้นให้ไปที่ WLAN information นะครับเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะดูว่า SSID ของ 2.4G กับ 5G นั้นเป็นอะไรเพื่อเราจะใช้ในการบล็อกสัญญาณ Wi-Fi นะครับในที่นี้นะครับ 2.4G SSID ก็เป็น 1 ในส่วนของ 5G ก็จะเป็น 5 นะครับถัดไปเราก็จะไปดู MAC address ที่เราต้องการจะบล็อกนะครับโดยการคลิกไปที่ user device information นะครับจากนั้นเราก็ไปดูว่า host name นะครับเป็นอะไรหรือว่าคนที่เราจะบล็อกเนี่ยเขาใช้มือถืออะไรนะครับการที่เราดูที่ host name เนี่ยก็จะเข้าใจได้ง่ายนะครับเช่นคนนั้นที่เราจะบล็อกเนี่ยเขาใช้ oppo นะครับเราก็รู้เลยว่าใช้ oppo ปุ๊บเราก็มาดูที่ในส่วนของตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขากำลังใช้อยู่นะครับเราอยากจะรู้ว่า MAC address อะไรเราก็มาดูในส่วนของ device status ถ้าเขาออนไลน์อยู่นะครับว่ามีใครออนไลน์อยู่บ้างนะครับเราต้องการจะบล็อกนะครับเราก็มาที่ MAC address นะครับอย่างในตัวอย่างนี้นะครับก็จะบล็อกอุปกรณ์ Wi-Fi ตัวนี้นะครับที่กำลังออนไลน์อยู่ให้ทำการคลุม MAC address ที่ต้องการจากนั้นก็คลิกเมาส์ขวาแล้วก็เลือก Copy นะครับถัดไปก็ไปที่ Security แล้วก็ไปที่ WLAN MAC Filter Configuration ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่ายังไม่มีเครื่องหมายถูกนะครับก็ให้ติ๊กถูกในส่วนของ Enable WLAN MAC Filter นะครับติ๊กถูกไปในส่วนของ Filter Mode นะครับก็เลือกเป็น Blacklist นะครับจากนั้นก็ไปสร้างกฎนะครับโดยการคลิกไปที่ New SSID 1 นะครับก็คือตรงนี้เป็นบล็อกสัญญาณ 2.4G ถัดมาก็มาที่ Source MAC Address นะครับให้เราคลิกไปในช่องแล้วก็คลิกเมาส์ขวาแล้วก็เลือกเพจจะเป็นการวาง MAC Address ที่เราคัดลอกมาแล้วก็คลิกปุ่ม Apply นะครับถัดมาเราก็มาคลิกที่ New ครับเพื่ออะไรเพื่อสร้างการบล็อกบนสัญญาณ 5G นะครับในส่วนของ SSID นะครับก็เลือกเป็น 5 แล้วก็มาคลิกในช่อง Source MAC Address แล้วก็คลิกเมาส์ขวาแล้วก็เลือกเพจแล้วก็คลิก Apply ครับเพียงเท่านี้นะครับคนที่ใช้อุปกรณ์รับสัญญาณ Wi-Fi แล้วก็มี MAC address ตามที่ได้ระบุตรงนี้เอาไว้เนี่ยก็ไม่สามารถจะเชื่อมต่อมายัง Wi-Fi ได้นะครับอันนี้ล็อกได้จริงเลย
ในกรณีที่เราต้องการจะลบนะครับเราก็คลิกถูกรายการที่ต้องการแล้วก็ไปคลิกไปที่ปุ่ม delete แล้วก็คลิกโอเคครับก็เป็นการยกเลิกในส่วนของการบล็อกสัญญาณ Wi-Fi ด้วย MAC address นะครับจากประสบการณ์ที่ได้ลองใช้มาครับถ้าเขารับสัญญาณโดยตรงจากตัวเราเตอร์เนี้ยสามารถจะบล็อกได้ 100% เลยแต่ว่าถ้าในกรณีที่มีการใช้ตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi แล้วก็เขาไปรับสัญญาณ Wi-Fi จากตัวขยายสัญญาณเนี่ยการบล็อกแบบนี้จะไม่มีผลนะครับนี่ก็จะเป็นวิธีการบล็อกสัญญาณ Wi-Fi ด้วย MAC address นะครับ